วัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ผมพามาเที่ยวน้ำตกครับเพื่อนๆลองเดาที่น้ำตกอะไรเอ่ยถ้าใครเคยมาดอยอินทนนท์จะรู้ว่าปากทางอ่ะมันจะมีน้ำตกอยู่น้ำตกหนึ่งชื่อว่าน้ำตกแม่กลางครับถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับมาเที่ยวอินทนนท์แล้วไม่แวะเที่ยวตรงนี้นะครับถือว่าพลาดมากโดยเฉพาะหน้าฝนนะครับมันสวยสุดๆโอ้ยไม่อยากจะมันต้องมาดูด้วยตาเปล่าอะครับเพื่อนๆดูนะครับด้านหลังผมนะโอ้ยไม่รู้มันจะใช้คำว่าสวยยังไงดีดูแล้วสวยจริงๆครับมาเถอะเจอผม